L5 2 ปีชาลงขา2 ข้างนี่ตรงนี้นะเจ็บโอเคนะใครครับผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายนะครับหายใจเข้าหายใจออกโอเคครับหายใจเข้าหายใจออกโอเคครั้งหนึ่งหายใจออกดีมากหายใจออกหายใจเข้าหายใจออ